สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆโซเชียลแคม โซเชียล วันนี้ เลยนะครับ ร้องเพลง วันนี้เราจะมาร้องเพลงไม่พูดก็เข้าใจของใครนะ ไม่รู้อะอะไรอะ ของ โต โตศักดิ์ โต สิทธิ์ กับแพรว กับแพรวนะครับ เราหายไปนานเท่าไหร่ละ2 อาทิตย์ ไม่อะไรนะครับ นี่ เป็นคลิปแรกที่ต้องจดเนื้อ จดเนื้อร้องกัน2 คนลอง ไป ไม่ โช เป็ ว์สิ น เอายังจ๊ะ ลองฟังกันเนาะจึงตื่นมาทำเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักทีเธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนองจนเกิดเพลงนี้ ฟังเพลงรักมามากมายฟังใจความซึ้งเท่าไรไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอรักที่เหมือนไกลสุดไกลก็แค่เอื้อมมือไปได้รออยู่เสมอไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับกับสิ่งที่ดีมากมายเข้าใจเมื่อได้รักเธอ หวานขึ้นฟ้าของฉันที่มืดมนพอมีเธอไม่มูมนมันสว่างและทุกอย่างสวยงามเธอมาเป็นความสดใสเธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ไปจากใจฉันรักที่ฉันเฝ้าตามหาเพราะมีเธอถึงรู้ว่าความเป็นจริงมันยิ่งกว่าฝันดีเพิ่งได้รู้ว่าข้างในใจคนเราเมื่อรักใครรู้สึกอย่างนี้ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับกับสิ่งที่ดีมากมายเข้าใจเมื่อได้รักเธอ ฟอเฮ้ยทำไมมันจังหวะขนาดนั้นน่ะโอ้เหงื่อแตกเลย ไม่ออกไอเตี้ยโจทย์ดูดิ เฮ้ยก็อาทิตย์ที่แล้ว แค่มันยังว่า พอเก๊กป่วยเลยไม่ได้มาอัดอาทิตย์นี้ก็มาแหละเพิ่งดูหนังจบเมื่อกี้ไปยัง ไปแล้วโคดา บาย บาย บา บาย ยเฮ้ย